ผมต้องขอโทษนะครับที่ผมทำตัวกลางไปบ้างกับเพลงนี้นะครับขอโทษครับคือว่ามันไม่ไหวจริงๆครับในชีวิตผมนะครับผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าในชีวิตของคนบ้านนอกแบบผมเนี่ยนะครับจะได้มีโอกาสมายืนอยู่บนเวทีนี้นะครับแล้วก็มีพวกคุณนะครับมาตะโกนเรียกชื่อผมนะครับขอโทษครับถ้าผมจะทำอะไรเวอร์เกินไปคือครั้งนี้มันคอนเสิร์ตครั้งแรกของชีวิตผมผมขอสุดนอกจากในชีวิตที่ไม่เคยคิดแล้วนะครับว่าจะมีคนมาให้กำลังใจมากขนาดนี้นะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงวันนี้นะครับไม่ว่าผมจะโดนคอมเมนต์หนักขนาดไหนนะครับแต่ว่าพวกคุณนะครับก็ยังเข้ามาให้กำลังใจผมเต็มมูลสตาร์นะครับแล้วไหนจะเพื่อนๆทางบ้านอีกนะครับที่ยังยอมเสียเงินเสียทองโหวตให้ผมนะครับคือผมขอโทษครับที่เกิดมาร้องเพลงยังไม่ดีแล้วหน้าตาผมก็ยังบ้านๆอีกแต่อย่างหนึ่งเลยครับคือผมขอขอบคุณพวกคุณนะครับทุกคนนะครับจากหัวใจของผมจริงๆครับแล้วเพลงต่อไปนี้นะครับที่ผมจะร้องมันจะบอกความเป็นตัวตนของผมนะครับทุกคำร้องทุกท่วงทำนองนะครับออกมาจากหัวใจผมครับผมมอบให้กับพวกคุณครับฉันที่ฝากไว้เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแลห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกันไม่เคยต้องการสิ่งใดใจที่ฉันให้เธอนั้นเธอก็แค่รับไปเธอไม่ต้องมอบสิ่งไหนตอบแทนมาให้ฉันว่าฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแลห่วงใยเธอเท่านั้นยังมีใครที่ห่วงใยกันไม่เคยต้องการสิ่งใดขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอหากพอจะมีให้ฉันขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกันไม่เคยต้องการสิ่งขอบคุณมากนะครับขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกันไม่เคยต้องการสิ่งใดขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอหากพอจะมีให้ฉันยังมีใครที่ห่วงใยกันไม่เคยต้องการ
ิ่งใดคุณครับเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทำไมคุณทำให้ผมรักพวกคุณได้ขนาดนี้ครับครับแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายในคอนเสิร์ตของผมนะครับผมก็รักคุณครับก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณนะครับคนที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้นะครับคนแรกนะครับก็คือคุณแม่ของผมนะครับขอบคุณมากมากครับที่อดทนเลี้ยงผมมานะครับขอบคุณที่ขอบคุณจริงๆนะครับแม่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เห็นผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าท่านคือกำลังใจสำคัญนะครับที่อยู่ในใจผมมาตลอดแล้วก็ทำให้ผมไม่เคยคิดยอมแพ้ต่ออุปสรรคนะครับที่ผมเจอขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณพี่เพชรนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ทำให้ผมไปพัฒนาตัวเองขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าใจคำว่าล็อกมากขึ้นนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่โจครับขอบคุณสำหรับคำสอนที่เต็มไปด้วยกำลังใจที่มีให้ผมตลอดนะครับตั้งแต่วีคแรกผมขอบคุณพี่จริงๆครับไม่งั้นผมคงไม่มีแรงสู้ได้มากขนาดนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์พี่ขอบคุณจริงๆครับพี่มาครับขอบคุณสำหรับความจริงใจที่มีให้กันตั้งแต่วันแรกนะครับที่เจอกันที่ขอนแก่นนะครับพี่ถือกีตาร์มาส่งผมที่หน้าห้องนะครับผมขอบคุณจริงๆผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับที่สอนผมขอบคุณที่อดทนสอนคนบ้านนอกหัวทึบแบบผมนะครับขอบคุณมากๆครับและที่สำคัญที่ผมจะลืมไม่ได้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ในมูนสตาร์นะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ทางบ้านที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดขอบคุณที่ทำให้ผมมั่นใจว่าสังคมเรายังมีความจริงใจอยู่นะครับขอบคุณสำหรับขอบคุณรอยยิ้มทุกๆรอยยิ้มนะครับที่มีให้กันขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับวันพรุ่งนี้นะครับผมจะได้ไปต่อหรือว่าไม่ได้ไปต่อนะครับพรุ่งนี้ผมจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อนะครับไม่สำคัญเท่ากับวันนี้ผมได้ยืนอยู่ตรงนี้ครับแล้วผมจะร้องเพลงสุดท้ายนี้นะครับไปพร้อมกันกับเพื่อนๆเพลงสุดท้ายในมินิคอนเสิร์ตของผมขอมอบให้กับทุกคนครับที่เกิดมาแล้วก็มีความฝันแล้วก็กล้าที่จะสู้เพื่อความฝันของตัวเองนะครับแล้วก็เพลงนี้ผมขอมอบให้กับ5คนนะครับที่เขาคงจะดูอยู่แหละเซนบ้างเกสบ้างนะครับแล้วก็เพื่อนๆอีก 20,000 กว่าคนนะครับที่มีความฝันเดียวกันกับผมแต่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับผมแล้วแค่พวกเราเกิดมาแล้วกล้าสู้เพื่อความฝันของตัวเองนะครับไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จสำหรับผมพวกคุณทุกคนนะครับคือผู้ชนะครับ